สวัสดีจ้าทุกคนมาเด้อมันนี่เด้อเห็นกระสงแขวละกินมะขามหน่อยใส่กระปูสดด้วยนี่สูงๆหลดยามเที่ยงยามบ่ายเนาะกระปูหน้าออกก็ไม่เนาะมันได้กระปูย่ามนี่นี่เจียวกับเจียวปลาแดกตอนนี่ไข่มันมันเลยพี่น้องเอ้ยกระปูย่ามนี่เอาออกก้อนก้างนี่กินกับปลากระแยงหน่อยตัวหั่นไปแล้วก็มีพี่น้องวงสดเอาปลาซิวมีนอนด้วยท้องฟ้ามันมันพี่น้องจอดเลย
บ่แม่นปากกันยังกินฮอดบ้านเฮานะพี่น้องเบิ่งคลิปกินนั้นมะขามข้างทุ่งนาผู้ใดอยู่แถวกรุงเทพก็กินฮอดบ้านนี่บ่เห็นเลยกล่องบ่แจ้งนี่ทิมดองมันมันเหลืองต่องอยู่อีกจักหมากก่อนมีจะเอามานำเด้อนี่